สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดในหัวข้อวัคซีนในผู้ใหญ่นะคะ หลายคนคิดว่าวัคซีนมีไว้ฉีดสำหรับป้องกันโรคในเด็กเพียงอย่างเดียว ความจริงแล้วคือไม่ใช่นะคะ ผู้ใหญ่ก็มีความจำเป็นที่จะต้องฉีดวัคซีนเช่นกัน วัคซีนที่จะพูดในวันนี้นะคะ มี 4 ตัวสำคัญนะคะ 1. วัคซีนป้องกันบาดทะยัก 2. วัคซีนป้องกันไวรัสตับอักเสบ A และ B 3. วัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ และ 4. วัคซีนป้องกัน HPV ค่ะ วัคซีนตัวแรกนะคะคือวัคซีนป้องกันบาดทะยัก โรคบาดทะยักเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อชื่อ Clostridium tetani ซึ่งเชื้อนี้นะคะจะเข้าสู่ร่างกายทางบาดแผล โรคนี้เป็นโรคเกี่ยวกับระบบกล้ามเนื้อและเส้นประสาท เมื่อเกิดอาการจะเกิดอาการกล้ามเนื้อเกร็งทั่วร่างกาย อาจถึงแก่ชีวิตได้นะคะเมื่อเกิดภาวะกล้ามเนื้อช่วยหายใจไม่ทำงาน ข้อแนะนำสำหรับการฉีดวัคซีนนี้นะคะ ฉีดวัคซีนป้องกันบาดทะยักในกลุ่มผู้ที่มีบาดแผล และให้ฉีดกระตุ้นทุก 10 ปี แนะนำให้ฉีด 1 ครั้งในหญิงตั้งครรภ์ค่ะ ปริมาณยาที่ฉีดนะคะคือ 0.5 ซีซี ฉีดเข้าทางกล้ามเนื้อที่ต้นแขนค่ะ วัคซีนตัวที่ 2 นะคะคือวัคซีนป้องกันไวรัสตับอักเสบ อย่างที่หลายคนทราบนะคะว่าไวรัสตับอักเสบเป็นปัจจัยเสี่ยงหนึ่งของภาวะตับแข็งและมะเร็งตับ ดังนั้นการฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสตับอักเสบจึงมีความสำคัญค่ะ วัคซีนป้องกันไวรัสตับอักเสบมี 2 ชนิดที่แนะนำนะคะ คือ A และ B สำหรับไวรัสตับอักเสบ A นะคะสามารถติดต่อได้ทางอาหารหรือน้ำดื่มที่มีเชื้อปนเปื้อนหรือการสัมผัสโดยตรงกับผู้ที่มีเชื้อนะคะ การฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสตับอักเสบ A จะฉีดด้วยกัน 2 เข็มค่ะ ซึ่งเข็มที่ 1 และเข็มที่ 2 จะห่างกันที่ 6-12 เดือน สำหรับไวรัสตับอักเสบ B นะคะสามารถติดต่อรับเชื้อมาได้หลายทาง ตัวอย่างเช่น ทางเลือดและระบบน้ำเหลือง ทางเข็มสักหรือการเจาะหู หรือผ่านทางเข็มหัตถการต่างๆในบุคลากรทางการแพทย์ จากแม่สู่ลูกในขณะคลอด ทางเพศสัมพันธ์ผ่านทางสารคัดหลั่ง การใช้แปรงร่วมกันหรือมีดโกนร่วมกัน หรือในกลุ่มรักร่วมเพศกับผู้ติดเชื้อนะคะ ซึ่งการป้องกันไวรัสตับอักเสบ B จะทำโดยการฉีดวัคซีน 3 เข็มค่ะ เข็มที่ 1 และเข็มที่ 2 ห่างกันที่ 1 เดือน และเข็มสุดท้ายห่างจากเข็มแรก 6 เดือนค่ะ วัคซีนตัวที่ 3 นะคะคือวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ สำหรับวัคซีนชนิดนี้แนะนำให้ฉีดทุกปีนะคะ โดยฉีดปีละ 1 ครั้ง ช่วงก่อนมีการระบาดนะคะ หรือช่วงก่อนฤดูฝน เหตุผลที่ต้องฉีดปีละ 1 ครั้งนะคะ เนื่องจากในแต่ละปีเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่จะมีการกลายพันธุ์เล็กน้อยนะคะ องค์การอนามัยโลกก็จะทำการคัดเลือกสายพันธุ์ที่มีแนวโน้มก่อโรคในปีถัดไปมาทำเป็นวัคซีน ดังนั้นการได้รับวัคซีนในปีที่ผ่านมานะคะ อาจไม่สามารถป้องกันไข้หวัดใหญ่ในปีต่อไปได้ค่ะ ข้อห้ามสำคัญสำหรับวัคซีนนี้นะคะก็คือ ห้ามฉีดในผู้ที่แพ้ไข่อย่างรุนแรง เนื่องจากวัคซีนมีส่วนประกอบมาจากโปรตีนจากไข่นะคะ วัคซีนตัวสุดท้ายที่จะพูดในวันนี้นะคะก็คือวัคซีนป้องกัน HPV เชื้อ HPV หรือชื่อเต็มที่ว่า Human Papilloma Virus เป็นเชื้อที่ติดต่อทางเพศสัมพันธ์ สามารถก่อโรคมะเร็งได้ทั้งเพศหญิงและเพศชาย หลายคนคงรู้จักกันดีว่าเชื้อ HPV นี้สามารถก่อมะเร็งปากมดลูกในเพศหญิงได้ แต่จริงๆ แล้วเชื้อตัวนี้ก็ยังสามารถก่อมะเร็งทวารหนักหรือโรคหูดหงอนไก่ที่พบได้บ่อยในเพศชายได้เช่นกันค่ะ สำหรับการฉีดวัคซีนป้องกัน HPV นะคะ สามารถเริ่มฉีดได้ตั้งแต่วัยรุ่นทั้งหญิงและชาย โดยฉีดทั้งหมด 3 เข็ม เข็มที่ 1 และเข็มที่ 2 ห่างกันที่ 1-2 เดือน และเข็มสุดท้ายห่างจากเข็มแรกที่ 6 เดือนค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ take home message ค่ะ vaccination not just for kids การฉีดวัคซีนไม่ได้เจาะจงเฉพาะเด็กนะคะ วัคซีนในผู้ใหญ่ก็มีความจำเป็นเช่นกัน ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ